สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสองล้อทุกคนไม่ว่าคุณจะขี่รถสายพานหรือบิ๊กไบค์คันโตเวลาเราเช็คระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสิ่งที่เรามักจะเปลี่ยนควบคู่กันไปด้วยก็คือไส้กรองน้ำมันเครื่องที่หลายคนมองข้ามและมักจะเลือกของถูกบางทีโชคร้ายไปเจอของปลอมโดยไม่รู้ตัวเพราะมันคือของเล็กๆที่สำคัญมากต่อมอเตอร์ไซค์สุดที่รักของเราเลยครับในตลาดตอนนี้มีไส้กรองขายกันเกลื่อนมากของแท้ศูนย์ราคาหนึ่งไปเจอในแอปออนไลน์หน้าตาเหมือนกันจนแยกไม่ออกแต่ราคาถูกกว่าครึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าไส้กรองน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ของแท้กับของเทียบหรือของปลอมมันต่างกันยังไงระบบการทำงานของมันสำคัญต่อชีวิตเครื่องยนต์ยังไงและทำไมการใช้ของเทียบหรือของปลอมถึงอาจจะทำให้คุณต้องเซ็งกับการต้องผ่าเครื่องใหม่ราคาหลักหมื่นบางรุ่นอาจถึงหลักแสนถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องแมวเที่ยวด้วยนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะทราบดีว่าไส้กรองน้ำมันเครื่องมีหน้าที่ดักจับสิ่งสกปรกแต่ในทางวิศวกรรมแล้วอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆนี้คือหนึ่งในหัวใจหลักในการควบคุมระบบการหล่อลื่นเพื่อไม่ให้ชิ้นส่วนโลหะภายในเครื่องยนต์เกิดการสัมผัสกันโดยตรงวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบระหว่างไส้กรองแท้มาตรฐานติดรถกับไส้กรองเทียมหรือของปลอมของลอกเลียนแบบว่าในมิติของวัสดุศาสตร์และกลศาสตร์ของไหลมีความแตกต่างกันอย่างไรและมันส่งผลต่อความเสียหายของเครื่องยนต์ได้อย่างไรบ้างครับก่อนที่เราจะไปดูความต่างของวัสดุของตัวไส้กรองเราต้องเข้าใจการทำงานของระบบหล่อลื่นในเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ก่อนครับเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะกลุ่มเพอร์ฟอร์แมนซ์สูงหรือรถบิ๊กไบค์มีความแตกต่างจากรถยนต์3ปัจจัยหลักคือปัจจัยที่1เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์มีรอบการทำงานที่สูงกว่าเริ่มต้นที่ 5,000 ถึง 8,000 รอบต่อนาทีบางรุ่นสูงถึง 10,000 ถึง 14,000 รอบต่อนาทีซึ่งความเร็วรอบเครื่องยนต์ของรถยนต์มักจะอยู่ระหว่าง 1,500 ถึง 6,000 รอบต่อนาทีเท่านั้นครับปัจจัยที่2เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์มีอุณหภูมิการทำงานที่สูงกว่าเนื่องจากมีรอบการทำงานที่สูงกว่ารถยนต์เป็นอย่างมากปัจจัยที่3เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ใช้ระบบน้ำมันเครื่องร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์คลัตช์และระบบเกียร์ซึ่งในส่วนของรถยนต์น้ำมันแต่ละส่วนจะแยกจากกันกระบวนการไหลของน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์จะเริ่มจากปั๊มน้ำมันเครื่องซึ่งมักจะเป็นประเภทดึงน้ำมันจากอ่างผ่านตะแกรงกรองหยาบจากนั้นปั๊มจะสร้างแรงดันน้ำมันเครื่องเข้าสู่ไส้กรองน้ำมันเครื่องในจุดนี้น้ำมันจะต้องผ่านไส้กรองเพื่อแยกอนุภาคแปลกปลอมเช่นเขม่าวคาร์บอนเศษโลหะจากการสึกหรอและเศษแผ่นคลัตช์หลังจากผ่านไส้กรองแล้วน้ำมันที่สะอาดจะถูกส่งผ่านท่อทางเดินน้ำมันไปยังจุดต่างๆเช่นเพาข้อเหวี่ยงก้านสูบผ่านระบบเกียร์ระบบคลัตช์และพ่นขึ้นไปยังระบบกลไกวาล์วบนฝาสูบซึ่งชิ้นส่วนเหล่านี้จะต้องทำงานภายใต้การเสียดสีที่รุนแรงตลอดเวลาและมีเศษชิ้นส่วนจากการสึกหรอปะปนมากับน้ำมันเครื่องที่ไหลผ่านครับดังนั้นไส้กรองน้ำมันเครื่องก็เปรียบเสมือนเครื่องกรองน้ำที่ทำให้น้ำมันสะอาดอยู่ตลอดเวลาถ้าน้ำมันสะอาดการเสียดสีภายในเครื่องยนต์ก็ยิ่งลดลงนั่นเองครับไส้กรองน้ำมันเครื่องของมอเตอร์ไซค์มีอยู่2แบบแต่ก็มีหลักการทำงานที่เหมือนกันครับทีนี้เรามาผ่าดูกันชัดๆเลยครับว่าของแท้จากโรงงานกับของเทียมราคาถูกหรือของปลอมของเลียนแบบมันต่างกันตรงไหนบ้างข้างนอกมองด้วยตาเปล่าแทบแยกไม่ออกแต่ถ้าเปิดดูภายในนี่คนละเรื่องเลยครับเมื่อเราดูวัสดุต่างๆของไส้กรองแท้และของปลอมจะพบความแตกต่างใน4ส่วนสำคัญนี้ครับส่วนสำคัญที่1แผ่นกรองและประสิทธิภาพการดักจับแผ่นกรองของแท้จะผลิตจากเส้นใยสังเคราะห์ผสมเซลลูโลสมีโครงสร้างการจัดเรียงเส้นใยที่มีความหนาแน่นแบบไล่ระดับทำให้สามารถดักจับอนุภาคขนาดเล็กระดับ 10-20 ไมครอนได้ถึง 99% โดยที่ยังรักษาอัตราแรงดันการไหลของน้ำมันเครื่องได้ตามมาตรฐานเพราะมีค่าความต้านทานการไหลต่ำการพับจีบก็ถี่เพื่อเพิ่มพื้นที่การกรองให้มากขึ้นกาวยึดขอบคุณภาพดีทนความร้อนสูงส่วนแผ่นกรองของปลอมของเลียนแบบมักใช้กระดาษเซลลูโลสเกรดต่ำที่มีรูพรุนไม่สม่ำเสมอหนาบ้างบางบ้างการพับจีบก็น้อยกว่าของแท้เกือบเท่าตัวทำให้มีพื้นที่ผิวในการกรองลดลงอย่างมากส่งผลให้กรองตันเร็วกระดาษเกรดต่ำจะมีแรงต้านการไหลที่สูงกาวที่ยึดขอบกระดาษก็หลุดง่ายใช้ไปไม่นานกระดาษจะเปื่อยขาดและเข้าไปอุดตันทางเดินน้ำมันเครื่องได้อีกด้วยครับส่วนสำคัญที่2กลไกควบคุมแรงดันสปริงของวาล์วบายพาสของแท้วิศวกรจะคำนวณค่าความแข็งของสปริงมาอย่างแม่นยำเพื่อให้วาล์วเปิดตามค่าแรงดันที่กำหนดเช่น 1-1.5 บาร์ในกรณีที่กรองตันหรือน้ำมันมีความหนืดสูงขณะสตาร์ทตอนเครื่องเย็นตัววาล์วนี้จะเปิดเพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์เกิดภาวะขาดน้ำมันหล่อลื่น
ของปลอมของเลียนแบบค่าความแข็งของสปริงไม่ได้มาตรฐานทางวิศวกรรมหากสปริงแข็งเกินไปวาล์วจะไม่เปิดแม้กรองจะตันส่งผลให้น้ำมันไม่สามารถไปเลี้ยงเครื่องยนต์ได้จนทำให้เครื่องยนต์พังหรือหากสปริงอ่อนเกินไปวาล์วจะเปิดค้างตลอดเวลาทำให้น้ำมันที่ปนเปื้อนเศษโลหะไหลเวียนเข้าสู่เครื่องยนต์โดยไม่ผ่านการกรองเลยเป็นการเพิ่มความสึกหรอให้มากยิ่งขึ้นส่วนสำคัญที่ 3 แผ่นควบคุมการไหลย้อนกลับไส้กรองของแท้ใช้ยางซิลิโคนเกรดสูงที่ทนความร้อนสูงกว่า150องศาเซลเซียสได้ยาวนานยังจะคงความยืดหยุ่นเพื่อปิดกั้นไม่ให้น้ำมันไหลย้อนกลับลงอ่างเวลาดับเครื่องหน้าที่ของมันคือกักน้ำมันเครื่องให้อยู่เต็มไส้กรองตอนที่เราดับเครื่องเวลาสตาร์ทรถครั้งต่อไปน้ำมันเครื่องที่ค้างอยู่ในไส้กรองจะพุ่งไปเลี้ยงส่วนบนของเครื่องยนต์ได้ทันทีไส้กรองของปลอมของเลียนแบบใช้ยางในไต้เกรดต่ำเมื่อเจอน้ำมันเครื่องร้อนๆยางจะเกิดปฏิกิริยาทำให้ยางแข็งกรอบเสียรูปและสูญเสียคุณสมบัติการซีนทำให้น้ำมันเครื่องไหลย้อนกลับลงมาในอ่างจนหมดเวลาสตาร์ทรถตอนเช้าเครื่องยนต์จะเกิดการสตาร์ทแห้งไม่มีน้ำมันเลี้ยงทำให้เกิดการเสียดสีอย่างรุนแรง 2-3 วินาทีทุกวันซึ่งเป็นช่วงที่เครื่องยนต์จะสึกหรอมากที่สุดครับส่วนสำคัญที่ 4ซีนยางโอริงไส้กรองของแท้ใช้วัสดุที่ทนต่อแรงดันสูงและสารเคมีได้ดีไม่ขยายตัวหรือหดตัวรุนแรงเมื่อเปลี่ยนอุณหภูมิยังมีความยืดหยุ่นสูงขันแน่นแล้วแนบสนิทน้ำมันไม่รั่วซึมไส้กรองของปลอมของเลียนแบบยางแข็งตัวง่ายเมื่อเจอความร้อนมักเกิดการบิดตัวขาดความยืดหยุ่นเสี่ยงต่อการรั่วซึมของน้ำมันเครื่องในสภาวะแรงดันสูงขับไปยางอาจจะปริแตกทำให้น้ำมันเครื่องรั่วซึมหรือถ้าแจ็คพอตแตกน้ำมันเครื่องพวยพุ่งออกมาหมดจนไม่สามารถขับต่อได้เลยครับมาถึงหัวข้อสำคัญครับการใช้ไส้กรองน้ำมันเครื่องที่ไม่ได้มาตรฐานถ้าเราดื้อใช้หรือหลงกลไปใส่ของปลอมหลักก็มันจะส่งผลให้เกิดความเสียหายเชิงกลรุนแรงต่อเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์คันโปรดของคุณใน3รูปแบบหลักๆจากขั้นเบาๆไปจนถึงขั้นหนักหน่วงเกินเยียวยาดังนี้ครับรูปแบบที่ 1 ภาวะสตาร์ทแห้งสะสมเมื่อแผ่นควบคุมการไหลย้อนกลับในไส้กรองปลอมเสื่อมสภาพน้ำมันในระบบจะไหลย้อนกลับลงอ่างทั้งหมดทุกครั้งที่สตาร์ทรถตอนเช้าปั๊มน้ำมันเครื่องต้องใช้เวลา3วินาทีในการปั๊มน้ำมันให้เต็มกรองก่อนจะขึ้นไปถึงฝาสูบในช่วงเวลานี้แคมชาฟและกระดึงวาล์วจะเกิดการเสียดสีอย่างรุนแรงโดยไม่มีฟิล์มน้ำมันรองรับเกิดความร้อนเฉพาะจุดนำไปสู่การสึกหรอขั้นสุดทำให้ชิ้นส่วนเหล่านี้มีอายุการใช้งานที่สั้นลงเป็นอย่างมากเลยครับเมื่อเครื่องยนต์มีการสึกหรอสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆรถจะเริ่มมีอาการอืดมีเสียงเครื่องดังขึ้นจากแคมชาฟและกระดึงวาล์วที่หลวมกินน้ำมันเครื่องมากขึ้นเพราะมีเศษโลหะวิ่งวนอยู่ภายในคอยกัดกร่อนกระบอกสูบและแหวนตลอดเวลาในส่วนนี้ยังถือว่าเป็นอาการป่วยของเครื่องยนต์แบบเบาๆถ้ารักษาไวและรักษาถูกจุดก็ใช้เงินรักษาไม่มากครับรูปแบบที่ 2 กรองเปื่อยขาดและการอุดตันของท่อทางเดินน้ำมันเนื่องจากกาวและตัวกระดาษกรองของปลอมนั้นทนต่อแรงดันและความเป็นกรดในน้ำมันเครื่องได้ไม่นานหรืออาจทนไม่ได้เลยตั้งแต่แรกกระดาษจะเกิดการยุ่ยและขาดหลุดออกเป็นชิ้นๆเศษกระดาษเหล่านี้จะไหลตามน้ำมันเครื่องไปอุดตันที่ออยล์เจ็ตรูฉีดน้ำมันเลี้ยงลูกสูบที่มีอยู่ในรถคลาสสูงหรือไปอุดตันท่อทางเดินน้ำมันขนาดเล็กบนฝาสูบเมื่อทางเดินน้ำมันถูกปิดกั้นชิ้นส่วนต่างๆจะขาดน้ำมันหล่อลื่นทันทีทำให้เกิดความร้อนสูงและสึกหรออย่างรวดเร็วเสียงเครื่องจะดังแกรกรัวๆชัดเจนถ้าไฟน้ำหล่อเย็นโชว์ให้รีบจอดรถทันทีเลยครับเพราะนั่นอาจแปลว่าระบบน้ำมันเครื่องมีปัญหาซึ่งพบได้บ่อยครั้งที่มีสาเหตุมาจากไส้กรองตันวาล์วบายพาสไม่เปิดหรือเปิดได้น้อยทำให้แรงดันน้ำมันเครื่องตกเมื่อเปลี่ยนไส้กรองอาการก็จะหายเสียค่ารักษาไม่มากหรือถ้าท่อทางเดินน้ำมันเครื่องอุดตันจากเศษกระดาษกรองที่ขาดก็เสียค่าผ่าตัดเพิ่มครับแต่ทางที่ดีถ้าจู่ๆได้ยินเสียงดังขึ้นผิดปกติจากเครื่องยนต์และมีไฟน้ำหล่อเย็นโชว์อย่าดื้อไปต่อเด็ดขาดจนไฟน้ำมันเครื่องโชว์เพราะมันอาจเป็นสัญญาณเตือนสุดท้ายนะครับรูปแบบที่ 3 ความเสียหายขั้นรุนแรงชาร์ปละลายและลูกสูบติดเมื่อแรงดันน้ำมันเครื่องตกเกณฑ์มาตรฐานหรือทางเดินน้ำมันตันฟิล์มน้ำมันที่ทำหน้าที่หล่อลื่นผิวโลหะนั้นสลายตัวไปเกิดการสัมผัสกันโดยตรงของโลหะความร้อนจะพุ่งสูงเกินจุดหลอมเหลวของชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์หรือที่ช่างเรียกว่าชาร์ปละลายก้านสูบล้อคราวนี้แหละครับเครื่องพังของจริงต้องลากเข้าอู่รับการผ่าตัดและในบางกรณีอาจรุนแรงถึงขั้นลูกสูบขยายตัวจนติดคาในกระบอกสูบอย่างกระทันหันจนก้านสูบหักทะลุเสื้อสูบซึ่งอันตรายต่อผู้ขับขี่อย่างมากหากเกิดขึ้นในความเร็วสูงหากแจ็คพอตนี้ไปตกที่ใครก็คงต้องยกเครื่องใหม่ทั้งคนและรถสถานเดียวครับ
มาถึงตรงนี้แล้วผมก็ขอสรุปพร้อมข้อคิดเตือนใจครับในเชิงวิศวกรรมเครื่องกลไส้กรองน้ำมันเครื่องไม่ใช่แค่ถังดักฝุ่นนะครับแต่มันเป็นอุปกรณ์ควบคุมเสถียรภาพทางแรงดันและการไหลของระบบหล่อลื่นทั้งหมดการเลือกใช้ไส้กรองเทียบหรือของปลอมเพื่อประหยัดเงินเพียงหลัก10หรือหลักร้อยไส้กรองน้ำมันเครื่องแท้ของมอเตอร์ไซค์บางรุ่นราคาต่างจากของเทียบหรือของปลอมแค่หลัก10และในมอเตอร์ไซค์คลาสสูงบางรุ่นก็ต่างกันในหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองครับแต่ความต่างที่ว่านี้มันเป็นความเสี่ยงที่ไม่สมเหตุสมผลอย่างยิ่งสำหรับรถที่เรารักหรือใช้เพื่อทำมาหากินเพราะมันจะกลายเป็นต้นทุนที่ทำให้เกิดความเสียหายกับเครื่องยนต์ที่สูงกว่าค่าตัวของไส้กรองแท้จากศูนย์หลายร้อยเท่าเลยครับนี่คือ4ข้อคิดเตือนใจในเชิงเทคนิคครับข้อที่ 1ควรใช้ไส้กรองน้ำมันเครื่องจากศูนย์บริการอย่างเป็นทางการหรือจากแบรนด์ที่ได้รับรองมาตรฐาน OEM จากแบรนด์ผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์เท่านั้นช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับเครื่องยนต์ได้อย่างมั่นใจและเมื่อเกิดปัญหากับเครื่องยนต์ก็จะอยู่ในเงื่อนไขการรับประกันเครื่องยนต์จากแบรนด์ผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ครับข้อที่ 2ควรหลีกเลี่ยงการซื้อสินค้าที่มีราคาต่ำกว่ากลไกตลาดจนผิดปกติในช่องทางออนไลน์เพราะ 99% คือของปลอมครับถ้าซื้อจากร้านขายอะไหล่ที่มีหน้าร้านชัดเจนก็เลือกร้านที่ดูมั่นใจว่าจะไม่หยิบของปลอมมาขายให้เราด้วยนะครับวิธีสังเกตของแท้กับของปลอมหน้าตาภายนอกอาจดูเหมือนกันจนแยกไม่ออกแต่จะมีน้ำหนักตัวต่างกันอย่างชัดเจนครับของปลอมนี่เบาแบบกลวงๆของแท้จะหนักกว่าแบบแน่นๆรู้สึกได้เลยครับข้อที่ 3ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองและตรวจเช็คตามระยะทางที่คู่มือระบุไว้บวกได้ไม่เกิน100ถึง200กิโลเมตรครับแต่ถ้าไม่เกินได้จะยิ่งดีต่อสุขภาพเครื่องยนต์ครับข้อที่ 4แม้ระยะทางจะยังไม่ถึงตามกำหนดแต่หากใช้งานหรือจอดนิ่งๆเกิน6เดือนขึ้นไปควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและเปลี่ยนไส้กรองจะเป็นการดีที่สุดครับเพราะน้ำมันเครื่องและไส้กรองที่เริ่มใช้งานแล้วจะมีระยะเวลาของการเสื่อมสภาพและประสิทธิภาพของคุณสมบัติทางเคมีซึ่งก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับเครื่องยนต์ได้เช่นกันครับหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจถึงหลักการทำงานและความสำคัญของไส้กรองน้ำมันเครื่องที่เราควรใส่ใจมันอยู่เสมอเรื่องเล็กๆจะได้ไม่กลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับไส้กรองน้ำมันเครื่องปลอมสามารถคอมเมนต์บอกเล่าแลกเปลี่ยนความคิดกับเพื่อนๆกันได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์และอยากสนับสนุนช่องเล็กๆของเราสามารถกดปุ่มซูเปอร์แตงค์เพื่อให้กำลังใจเราได้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องแมวเที่ยวไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆรู้ไว้ใช่ว่าแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ